ตะวันจะจับขอบฟ้าระหว่างเวลาประมาณ3 นาฬิกาถึง4 นาฬิกาพระเนนที่วัดป่าบ้านตาดจะเริ่มตื่นจากจำวัดลุกขึ้นทำกิจวัตรส่วนตัวจากนั้นก็จะสวดมนต์ทำวัดเช้ากันภายในกุฏิของตนเองเสร็จแล้วก็จะลงเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิภาวนาส่วนที่ศาลาใหญ่ก็จะมีพระผู้ปฏิบัติหน้าที่เตรียมปัดกวาดศาลาจัดอาสนะที่นั่งฉันของพระภิกษุทุกๆรูปไว้โดยเฉพาะการจัดอาสนะที่นั่งฉันของหลวงตาจะจัดด้วยความประณีตเป็นระเบียบเรียบร้อยตามข้ออาจาริยวัตรด้วยความเคารพพร้อมทั้งจัดเตรียมยาของใช้น้ำดื่มน้ำใช้และกระโถนการจัดเตรียมนี้เป็นไปด้วยความละเอียดละออสะอาดหมดจดจนได้เวลาอรุณจะรุ่งหรือได้เวลาอรุณรุ่งพอดีแล้วซึ่งเวลาอรุณรุ่งจะเลื่อนไปตามฤดูกาลพระภิกษุสามเณรก็จะออกจากทางจงกรมหรือลุกออกจากการนั่งสมาธิภาวนาจัดเตรียมบริขารเครื่องฉันมีบาตรกาน้ำเครื่องใช้และผ้าไตรจีวรแขวนสะพายออกจากกุฏิของตนทุกทิศทุกทางเพื่อมุ่งสู่จุดรวมคือศาลาใหญ่เหมือนกับฝูงนกที่ต่างบินออกรวงรังของตนทุกทิศทางเพื่อมุ่งไปหากินเมื่อมาถึงศาลาแล้วต่างก็จะปูผ้านิสีธนะหรือผ้าปูนั่งยังอาสนะที่จัดเตรียมไว้แล้วโดยจะนั่งไปตามลำดับอาวุโสพันเตแล้วจะจัดบาตรเช็ดบาตรให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็จะวางบาตรกาน้ำเครื่องใช้ของตนเองไว้บนอาสนะอย่างเป็นระเบียบแบบแผนอันเดียวกันจากนั้นจึงลุกขึ้นไปกราบไหว้บูชาระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยพระบุพาจารย์พระอาจารย์เถระผู้ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานตลอดจนท่านอาจารย์ที่ให้การดูแลการอบรมสั่งสอนเมื่อเสร็จแล้วก็จะแยกย้ายไปปฏิบัติข้อวัดโดยส่วนใหญ่จะเอากาบมะพร้าวที่ผ่าซีกครึ่งลูกตากจนแห้งองค์ละ2 อันมาถูพื้นศาลาทั้งหมดโดยกระจายกันถูไปตามจุดต่างๆไล่เข้าหากันทั่วทั้งศาลาเสียงถูพื้นจะค่อยๆดังขึ้นเป็นเสียงสามัคคีของกำลังแขนพระภิกษุสามเณรทั้งหลายที่กดลงไปบนกาบมะพร้าวแห้งแนบสนิทถูไปมาบนพื้นศาลาเป็นเสียงที่แสดงถึงว่าท่านอยู่กันด้วยความสามัคคีพร้อมเพรียงมีความจดจ่อมุ่งมั่นพื้นศาลานี้จะต้องสะอาดหมดจดเป็นเงาไม่มีรอยด่างพร้อยเช่นเดียวกับที่ท่านกำลังขจัดขัดถูกิเลสออกจากจิตใจของท่านด้วยธรรมะเพื่อให้จิตใจขาวสะอาดบริสุทธิ์เช่นกันชั่วเวลาไม่กี่นาทีพื้นก็สะอาดหมดจดเป็นมันวาวจากนั้นท่านก็จะเอาไม้กวาดปัดกวาดอีกครั้งพระเนนอีกส่วนหนึ่งก็จะแยกมาช่วยใช้ผ้าสะอาดเช็ดถูถาดถ้วยชามทัพพีช้อนซึ่งจะใช้เป็นภาชนะรองและตักใส่อาหารทั้งของพระเนนและเตรียมไว้จัดใส่อาหารให้ญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมทำบุญเป็นจำนวนมากแทบทุกวัน
ท่านจะเช็ดถูทำความสะอาดด้วยความพิถีพิถันสะอาดสะอ้านจนหาคราบฝุ่นละอองไม่ได้จากนั้นก็ช่วยกันจัดเตรียมปูเสื่อจัดแก้วทั้งขวดน้ำดื่มกระโถนกระดาษเช็ดมือกั้นผ้ากันแดดเพื่อคอยต้อนรับสาธุชนอุบาสกอุบาสิกาผู้ใคร่จะมาทำบุญฟังธรรมเป็นจำนวนมากแทบทุกๆวันยิ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันพระจะยิ่งมากเป็นพิเศษจนศาลาหลังใหญ่แน่นบางครั้งไม่พอนั่งล้นมาอยู่ข้างล่างบ้างใต้ถุนศาลาบ้างถ้ายังพอมีเวลาอยู่บ้างท่านก็จะช่วยกันเก็บเศษกระดาษใบไม้และปัดกวาดลานถนนรอบๆศาลาจนสะอาดเตียนโล่งจากนั้นพระทุกรูปจะขึ้นมาบนศาลาเปลี่ยนผ้าสบงเตรียมซ้อนผ้าสังฆาติทับจีวรตามธรรมวินัยออกบิณฑบาตเนนจะประเคนบาตรกาน้ำถาดถ้วยและเครื่องใช้ในการฉันจังหันอีกครั้งเพื่อให้ถูกต้องตามธรรมวินัยแม้กิจวัตรในข้อนี้จะดำเนินไปในช่วงเวลาที่ยังไม่สว่างชัดหากจิตใจของพระเนนคล้ายแฝงไว้ซึ่งความสว่างกระจ่างแจ้งต่างปฏิบัติภารกิจด้วยความพินิจพิจารณาโลโกอุทธปาธิความสว่างกระจ่างแจ้งได้เกิดขึ้นแล้วภายในจิตสำหรับอาสนะของหลวงตามหาบัวพระที่อยู่ประจำศาลาจะเป็นผู้จัดให้หลวงตาทุกวันที่หลวงตาจะลงฉันจังหันด้วยถือว่าเป็นอาจาริยวัตรจุดที่นั่งของหลวงตาเป็นจุดที่มองเห็นได้ทุกทิศทางและเรียงลำดับต่อไปจากซ้ายมือของหลวงตาตามอาวุโสพรรษาเวียนไปรอบศาลาและสุดท้ายคือเนนที่อ่อนพรรษาที่สุดด้านหลังของอาสนะหลวงตามหาบัวมีหมอนอิงสี่เหลี่ยมหุ้มด้วยปลอกสีกลักเช่นจีวรด้านซ้ายมือมีกาน้ำแก้วหรือที่พระเนนท่านนิยมเรียกว่าโจกน้ำกล่องกระดาษชำระยางวงเล็กและใหญ่เพื่อใช้รับสิ่งของยาสำหรับฉันก่อนและหลังฉันจังหันผ้าเช็ดมือเช็ดปากและไม้สีฟันทำด้วยไม้คนทาหรือกะล้นทาที่ชาวพายัพเรียกว่าจี้หรือหนามจี้ซึ่งยาวไม่ต่ำกว่า4 นิ้วปลายด้านหนึ่งแหลมสำหรับใช้จิ้มฟันและปลายอีกด้านหนึ่งถูกทุบหัวแตกเป็นฝอยใช้เป็นแปรงสีฟันไปในตัวด้วยพร้อมทั้งมีกระบอกเล็กสำหรับใส่ถุงพลาสติกวางอยู่ด้วยด้านขวามีกระโถนแส้ปัดแมลงกระดิ่งไขลานสำหรับเรียกพระเนนและเด็กวัดด้านหลังมีกระบอกไม้ไผ่ตอกติดกับเสาทั้งสองข้างด้านซ้ายใช้ใส่ไม้จิ้มฟันด้านขวาใส่ปากกาการเตรียมตัวออกบิณฑบาตพระเนนจะห่มจีวรซ้อนสังฆาติมีการจัดบาตรให้พร้อมด้วยการผูกมัดอย่างแน่นและเรียบร้อยขณะเดินบิณฑบาตจะใช้วิธีสะพายบาตรเพราะระยะเดินค่อนข้างไกลเมื่อหลวงตามหาบัวออกจากจำวัดก็จะปฏิบัติกิจวัตรเช่นพระเนนทั่วไปคือลงมาที่ศาลาเพื่อเตรียมตัวออกบิณฑบาตหลวงตาจะกราบบูชาพระหน้าองค์พระประธานหากมีเวลาเหลือพอจะเดินจงกรมบนระเบียงรอบศาลาแล้วจึงห่มจีวรออกบิณฑบาต
ญาติพระบาทย่างไปท่ามกลางความทุกข์เข็นคือธรรมอันฉ่ำเย็นระงับทุกข์อยู่ทุกยามการออกบิณฑบาตที่วัดป่าบ้านตาดจะแบ่งออกเป็น3 สาย2 สายแรกเดินเข้าสู่หมู่บ้านซึ่งค่อนข้างไกลสายที่3สำหรับพระผู้สูงอายุไม่สะดวกในการบิณฑบาตในระยะไกลจะบิณฑบาตแต่เพียงในเขตคฤหัสถ์ที่มาทำความเพียรภายในวัดเมื่อเข้าเขตหมู่บ้านพระเนนจะเดินเรียงแถวตามลำดับพรรษาเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าดูภาพของท่านที่ออกโปรดสัตว์ด้วยใบหน้าสงบเยือกเย็นและภาพของพุทธศาสนิกชนที่มาใส่บาตรด้วยความซาบซึ้งและศรัทธาในพุทธศาสนาสร้างความชื่นชมและปิติยินดีแก่ผู้ที่ได้มาพบเห็นยิ่งนักการใส่บาตรให้พระถือเป็นกิจวัตรของเราชาวพุทธโดยแท้ทุกโอกาสที่เกี่ยวข้องกับชาวพุทธโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หมู่บ้านตาดแม้ว่าการครองชีพที่หมู่บ้านนี้จะค่อนข้างขัดสนแต่บรรดาลูกศิษย์ในหมู่บ้านทำบุญมิได้ขาดแต่ละวันจะมีการเตรียมตัวใส่บาตรทุกๆเช้าส่วนมากจะใส่แต่ข้าวเหนียวนึ่งอย่างเดียวหากมีเทศกาลพิเศษก็จะใส่อาหารมา1 หรือ 2 อย่างตามแต่กำลังเหตุนี้ที่วัดป่าบ้านตาดจึงมีโรงครัวเพื่อทำอาหารให้พระเนนขบฉันเพียงพอกินแต่เช้าบรรดาลูกศิษย์จะถือกระติบบรรจุข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆเข้าแถวคอยพระออกบิณฑบาตเป็นระเบียบและเมื่อแลเห็นพระมาแต่ไกลทุกคนก็จะทำพิธีจบโดยการยกกระติบข้าวเหนียวขึ้นเหนือหัวในท่านั่งยองและขออุทิศส่วนบุญกุศลตามแต่ความต้องการแต่ละคนด้วยใบหน้าที่อิ่มเอิบเปี่ยมไปด้วยศรัทธาขณะที่เปิดกระติบข้าวเหนียวหยิบข้าวทีละปั้นจะเห็นควันของข้าวเหนียวลอยออกมาจากกระติบข้าวทุกจังหวะที่หยิบข้าวเหนียวใส่บาตรเป็นภาพที่หาดูได้ยากในเมืองการใส่บาตรบรรดาลูกศิษย์จะถอดรองเท้าทุกคนด้วยถือว่าการใส่รองเท้าใส่บาตรเป็นการกระทำที่ไม่เคารพในธรรมและในทางที่เจ้าของให้วิถีบาทกลางสายฝนที่โปรยปลายคือหนทางจารึกพระธรรมทานตามรอยพระบาทองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภาพชีวิตในชนบทอีกบทหนึ่งที่พวกเราประทับใจทุกอิริยาบถดูไร้สีแสงหากแต่มีวิญญาณที่สัมผัสได้ในจิตใจบินทิยาโลปโภชนังนิสสายะปพัชชาตัทเตยาวชีวังอุตสาโหกรณีโยบรรพชาอุปสมบทแล้วให้ท่านทั้งหลายเที่ยวบิณฑบาตมาฉันด้วยกำลังปลีแข้งของตนและพึงทำความอุตสาห์ไปจนตลอดชีวิตเถิดปฏิปทาของพระธุดงค์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต
ยึดถือว่าการเที่ยวบิณฑบาตไปตามแถวเป็นกิจวัตรข้อที่หนึ่งในข้อปฏิบัติที่ท่านพระอาจารย์มั่นพาดำเนินมาดุจเส้นชีวิตคือกรรมฐาน5ธุดงค์13ด้วยถือได้ว่าพอจบการเที่ยวชมสถานที่อันน่ารื่นรมเป็นการเปิดหูเปิดตาเพื่อร่าเริงในธรรมตามถ้ำเงื้อมผาป่าเขาแล้วก็จะนำออกบิณฑบาตในหมู่บ้านด้วยบทธรรมหมวดต่างๆคือสอนวิธีครองผ้าและทำสำรวมในเวลาเข้าบิณฑบาตด้วยไม่ให้มองโน่นนี่ทำกริยาให้มีสติกับตัวด้วยทำสำรวมและสงบเสงี่ยมมีสติทุกระยะที่ก้าวไปและถอยกลับใจรำพึงในธรรมที่เคยบำเพ็ญมาประจำนิสัยการบิณฑบาตถือว่าเป็นกิจวัตรสำคัญประจำพระธุดงค์ในสายของท่านพระอาจารย์มั่นไม่ให้ขาดได้แม้บางวันอากาศจะหนาวเย็นเพียงใดก็ตามแต่พระเนนที่วัดป่าบ้านตาดก็ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์โดยไม่ได้ย่อท้อต่อลมหนาวประการใดท่ามกลางอากาศอันหนาวเย็นอย่าเยียบภาพแห่งสาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เดินเรียงรายเป็นแถวด้วยกริยาอาการอันสงบจึงเป็นอีกภาพหนึ่งที่เราพบเห็นได้ณวัดป่าบ้านตาดแห่งนี้หากเป็นช่วงเข้าพรรษาพระเนนวัดป่าบ้านตาดจะไม่รับการถวายอาหารภายในบริเวณวัดเป็นอันขาดในวันพระหรือในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาจะมีญาติโยมนำอาหารมาถวายที่ศาลาเป็นจำนวนมากเมื่อบิณฑบาตโปรดสัตว์ไปทั่วแล้วพระที่ออกบิณฑบาตทั้ง3 สายจะกลับมาถึงศาลาในเวลาใกล้เคียงกันจะกลับถึงวัดเป็นองค์สุดท้ายเมื่อหลวงตามหาบัวขึ้นสู่ศาลาแล้วจะเปลี่ยนผ้าครองและเตรียมจัดอาหารจะมีลูกศิษย์เตรียมจีวรให้ท่านเพื่อครองสำหรับฉันจังหันและนำผ้าที่เปลี่ยนไปผึ่งแดดการจัดแบ่งภัตตาหารที่รับบิณฑบาตพระเนนจะแบ่งแค่พอฉันเท่านั้นที่เหลือก็ใส่ถาดให้ทานชาวบ้านอาหารทุกชนิดที่จะฉันใส่รวมกันไว้ในบาตรด้วยถือว่ารสชาติของอาหารหาใช่สิ่งสำคัญไม่และจะฉันเพียงวันละ1 มื้อเท่านั้นด้วยเป็นการฉันเพื่ออยู่เพียงเพื่อความต้องการของร่างกายโดยแท้ที่วัดป่าบ้านตาดแห่งนี้พระจะมีสติระลึกมั่นว่าไม่ว่าวันไหนจะรับบิณฑบาตได้มากเพียงใดก็ต้องฉันให้น้อยเข้าไว้เพื่อสะดวกในการทำสมาธิภาวนาเพราะหากฉันมากจะง่วงจะทำการภาวนาไม่ได้ซึ่งเป็นเรื่องของธรรมชาติที่ว่าถ้ามีอาหารในกระเพาะและลำไส้มากเลือดเข้าไปเลี้ยงที่บริเวณนั้นมากในสมองจะมีเลือดน้อย
ทำให้เกิดอาการง่วงและซึมการบริโภคอาหารมากจนเกินควรจึงเห็นได้ว่าเป็นศัตรูของการเจริญภาวนาพระที่นี่จึงฉันน้อยเป็นประจำยิ่งอยู่ในช่วงของการเร่งความเพียรภาวนาระหว่างพรรษาก็ยิ่งฉันน้อยลงไปอีกบางรูปไม่ฉันติดต่อกันหลายๆวันท่านว่าจิตโปร่งและภาวนาได้ดีขึ้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะเห็นพระวัดป่าบ้านตาดอดอาหารพร้อมๆกันหลายๆรูปบางรูป3 วัน7 วันบางรูปอด2-3 สัปดาห์ก็มีในเรื่องอาหารของพระวัดป่าบ้านตาดต้องแน่ใจว่าได้ตัดขาดจากชีวิตแล้วจะไม่ฉันอาหารที่ยังดิบอยู่เช่นไข่ดาวที่ยังดิบปลาดิบหอยแครงหรือเนื้อที่ยังไม่สุกโดยทั่วทั้งนี้เพราะเป็นสิ่งห้ามในข้อวัดปฏิบัติและพระวินัยอีกด้วยในกรณีที่มีผู้ถวายอาหารที่เป็นของเขียวหรือมีรากหรือส่วนที่สามารถเกิดขึ้นได้เช่นมะเขือเทศต้นหอมผักชีก่อนที่จะฉันต้องให้แน่ใจเสียก่อนว่าสิ่งที่จะฉันนั้นปราศจากชีวิตแล้วท่านจะถามว่ากะปิยังกะโรหิซึ่งหมายความว่าสมควรหรือไม่พร้อมกันนั้นผู้ที่ประเคนจะหักหรือฉีกสิ่งนั้นๆพร้อมกับกล่าวกะปิยะพันเตหมายความว่าสมควรเจ้าข้าแล้วจึงประเคนผู้ที่จะถวายอาหารหรือเตรียมอาหารใส่บาตรจะต้องเตรียมตัวด้วยความระมัดระวังและเข้าใจในข้อปฏิบัติเมื่อจัดแบ่งอาหารเรียบร้อยแล้วบาตรจะถูกปิดแสดงว่าเพียงพอพระทุกรูปจะเข้านั่งประจำที่หลวงตาจะให้พรและแผ่เมตตาปรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติทิฏฐิตังปัตติตังภูมิหังคิปเมวะมิจตุสัพเพภูเรนตุสังกปาจามโคปันนะระโตยะธามณิโชติราโสยะธาพระและเณรจะพิจารณาอาหารในบาตรตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนให้สำนึกอยู่เสมอว่าฉันเพียงเพื่อคลายทุกข์อันเกิดจากความหิวไม่ใช่ฉันเพื่อความอร่อยบรรยากาศในขณะที่ฉันภัตตาหารนั้นเงียบสงัดน่าอัศจรรย์ยิ่งนักก็ด้วยในระหว่างที่ฉันพระเณรทุกรูปจะต้องพิจารณาอาหารและฉันอย่างสำรวมด้วยมือเพียงวันละ1 มื้อซึ่งเป็นธุดงควัตรที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตถือปฏิบัติมาอาหารทุกชนิดจะรวมอยู่ในบาตรมีเพียงน้ำและสิ่งที่ใช้ดื่มเท่านั้นที่ใส่โจกไว้นอกบาตรได้ในการฉันอาหารเมื่อลุกจากที่นั่งฉันแล้วจะไม่ฉันอะไรที่เป็นอาหารอีกเลยนอกจากน้ำปานะเท่านั้นเมื่อพระฉันเสร็จเรียบร้อยก็เป็นเวลาของญาติโยมบ้างหลวงตาจะใช้ด้ามแส้เคาะกับพื้นศาลาเป็นสัญญาณบอกให้ญาติโยมทั้งหลายขึ้นมารับประทานอาหารได้อาหารที่เหลือก้นบาตรจะเทลงในถาดมอบให้แก่ผู้ที่ต้องการโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวก้นบาตรของหลวงตาซึ่งมีผู้เชื่อกันว่ากินแล้วจะเจริญในธรรมมีสติปัญญาดีร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนในขณะที่อุบาสกอุบาสิการับประทานอาหารบรรดาพระและเณรก็จะนำบาตรไปล้างด้วยที่วัดนี้ไม่มีลูกศิษย์คอยรับใช้บาตรจะถูกล้างจนสะอาดด้วยใบตะไคร้เพื่อขจัดกลิ่นแล้วเช็ดให้แห้งต่อจากนั้นจะผึ่งแดดสักครู่หนึ่งแล้วจึงเก็บใส่ในสลกบาตรเพื่อนำกลับกุฏิการดูแลรักษาบาตรจะต้องทำอย่างประณีตเป็นพิเศษ
ด้วยบาตรเป็นอัฐบริขารที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเวลาเดินทางหรือออกธุดงค์เครื่องอัฐบริขารจะถูกใส่ไว้ในบาตรและสะพายไปได้โดยสะดวกถ้าเกิดเป็นสนิมก็จะขัดสนิมออกจนหมดแล้วบ่มหรือสุมด้วยไฟฟืนอีกครั้งหลังจากอิ่มท้องแล้วญาติโยมก็จะได้อิ่มกับคำสอนที่ง่ายต่อการเข้าใจของหลวงตาซึ่งเทศเป็นประจำทุกเช้าเพื่อโปรดญาติโยมและวันนี้ก็เช่นเดียวกันหลวงตาแสดงธรรมะเรื่องบุญและบาปการคิดเรื่องบาปมันมากกว่าคิดเรื่องบุญให้เรารู้ไว้ในหัวใจของเราเนี่ยมันสร้างตลอดเวลาสร้างบาปมันไม่ได้บอกว่าสร้างบาปแหละแต่คือสร้างบาปนั่นแหละอยู่ภายในใจมากกว่าการสร้างบุญจนกว่าว่าบุญมีอำนาจมากกำลังมากแล้วทีนี้จะสร้างบุญมากกว่าสร้างบาปนะวันหนึ่งคืนหนึ่งนี่มีแต่เรื่องความคิดเป็นบุญเป็นกุศลหมุนไปเรื่อยจนกระทั่งไม่มีช่องของบาปจะคิดขึ้นมาได้เลยมีแต่ช่องของบุญทั้งนั้นถ้าเราจะเทียบแล้วก็เวลาบาปมันมีกำลังเนี่ยบาปก็เป็นเหมือนกับวัวที่อยู่ปากคอกมันออกก่อนเพื่อนไม่ว่าตัวใหญ่ตัวเล็กแหละตัวผู้ตัวเมียตัวอยู่ปากคอกมันออกได้เร็วพอเปิดคอกให้มันออกก่อนแล้วนั่นแหละเรื่องบาปมันคล่องตัวมันคอยที่จะออกทางใจทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกายของเราออกตลอดเวลาบุญไม่ทันบุญยังนอนไม่ตื่นถ้ามีมันก็นอนไม่ตื่นบาปออกก่อนทีนี้เวลาเราพยายามสร้างบุญมากมันก็เทียบกันได้อีกนะว่าบุญอยู่ปากคอกแล้วเมื่อบุญอยู่ปากคอกแล้วก็มีแต่เรื่องของบุญออกคิดเรื่องบุญเรื่องกุศลตาเห็นก็เป็นบุญหูได้ยินก็คิดไปทางบุญอะไรสัมผัสสัมพันธ์ก็คิดไปทางบุญเสียทั้งสิ้นนี่เรียกว่าบุญอยู่ปากคอกเลยนะเราก็สะดวกบุญได้ทำงานเต็มกำลังความสามารถบาปไม่มีทางออกมาได้สุดท้ายบาปก็ชิบหายไปหมดเพราะอำนาจแห่งบุญสังหารนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละมันเทียบกันได้อย่างนี้ดังนั้นเราให้ทราบเสียตั้งแต่บัดนี้ตายแล้วมันสุดวิสัยนะไม่ว่าใครๆทั้งนั้นไม่พึ่งใครไม่ได้เลยก็คือคราตายนั่นแหละจะพึ่งได้แต่บุญเท่านั้นนอกนั้นไม่ว่าท่านว่าเราจะมีเงินกองเข้าของกองเท่าภูเขาก็ตามมันก็เป็นกองเงินอยู่เสียไม่ใช่กองช่วยเราไม่ใช่ช่วยหายใจให้เราได้ไม่ใช่ช่วยชีวิตของเราให้ยืดยาวไปได้ไม่ใช่ช่วยเราให้ยกไปสวรรค์ไปนิพพานให้ไม่ได้ช่วยเราให้มีความสุขของตัวเองได้เงินเป็นเงินทองเป็นทองเราเป็นเราทุกข์เป็นทุกข์สุขเป็นสุขบาปเป็นบาปบุญเป็นบุญนี่สำคัญอยู่ตรงนี้เพราะนั้นจึงให้สร้างคุณงามความดีเวลาจนกว่ามาจิตของเรามันจะไขว่คว้าแล้วได้บุญมาแล้วลึกถึงบุญแทบเท่านั้นละจิตเย็นแล้วติดเกาะกับนั้นไปแล้วถ้าไม่ได้สร้างบุญเลยบาปก็ต้องหาเรื่องคิดเหมือนกันมันคิดถึงบาปจนได้หรือคิดเนี่ยแล้วก็คิดถึงบาปพับมันก็ไปแล้วพันแล้วแม้จะไม่คิดมันก็พันอย่างนั้นแล้วยิ่งคิดก็ยิ่งไปได้ง่ายนี่ให้เราทราบเสียตั้งแต่บัดนี้เวลาจนเกาะของเรามันมีด้วยกันทุกคนนั่นแหละไม่การใดก็สมัยหนึ่งจนได้เนี่ยในธาตุขันธ์นี้เป็นธาตุขันธ์ที่จะสร้างความจนเกาะให้เราถึงเวลาจะเป็นจะตายแล้วนั่งล้อมหน้าล้อมตากันอยู่นี่เท่าไรก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยมีแต่น้ำตาพังต่างคนต่างน้ำตาพังไม่อยากให้ตายคนนั้นไม่อยากให้ตายแต่ความที่มันจะตายนี่มันไม่ฟังใครมันดำเนินหรือมันเดินไปตามทางของมันจนกระทั่งสุดท้ายก็ตายได้โดยกันทุกคนนี่ที่นี่เวลาตายแล้วใครไปส่งกันถึงไหนอย่างมากก็ไปแค่ป่าช้าไปเผาศพเผาเมรุเพียงร่างกระดูกเท่านั้นแต่ส่วนจิตนั้นน่ะตามกันไปส่งได้ที่ไหนไม่ได้ต้องมีหน้าที่ของบุญเท่านั้นนั่นแหละบุญนั่นแหละเป็นของสำคัญที่ส่งคนให้ไปถึงจุดหมายปลายทางนะจงพากันสร้างบุญนะอย่าลืมคำของนักปราชญ์นี่เลิศเคยเลิศมามากต่อมากแล้วและสอนคนให้เลิศสอนสัตว์ให้พ้นจากทุกข์มามากต่อมากแล้วให้จำอย่างนี้ส่วนบาปไม่เคยสอนใครให้มีความสนุกรื่นเริงบันเทิงมีความสุขความสบายนี่จะสร้างความทุกข์ให้เท่านั้นแหละให้รู้กับมันอย่าไปถือมันเป็นมิตรเป็นสหายจนติดจิตติดใจคล้อยตามมันยิ่งกว่าเพลงลูกทุ่งตายลงไปแล้วมันชิบหายนะ
การเทศน์ของหลวงตาทุกครั้งจะมีการอัดเทปไว้ในระบบมีคุณภาพจากเทปต้นฉบับจะมีการสำเนาเก็บเป็นแบบเพื่อเผยแพร่ญาติโยมต่อไปรวมทั้งการถอดเทปจัดพิมพ์เป็นหนังสือเผยแพร่โดยญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาด้วยการใช้อุปกรณ์เครื่องเสียงและการบันทึกเทปใช้ระบบแบตเตอรี่ซึ่งช่วยให้งานเผยแพร่ธรรมทานลุล่วงไปได้เมื่ออิ่มใจกับธรรมะของหลวงตาแล้วบรรดาญาติโยมจะช่วยกันล้างจานชามต่างๆพร้อมกันนั้นพระเนนจะช่วยกันทำความสะอาดศาลาหลังจากหลวงตามหาบัวฉันจังหันแล้วในแต่ละวันท่านจะเทศน์หรือพบกับลูกศิษย์ตลอดจนผู้มากราบไหว้จนถึงเวลาประมาณ 9:30 ถึง 10 นาฬิกาพ้นจากเวลานี้จะไม่มีผู้ใดไปรบกวนหลวงตายกเว้นผู้ที่มาจากต่างจังหวัดไกลๆเท่านั้นหากมากันเป็นจำนวนมากหลวงตาก็จะออกมาเทศน์ในศาลาใหญ่เสร็จกิจที่ศาลาแล้วพระเนนแต่ละรูปจะแยกย้ายไปทำกิจของตนบางรูปอาจนั่งสมาธิภาวนาบางรูปจะเดินจงกรมความสงบร่มเย็นในบรรยากาศของวัดป่าแตกต่างกันอย่างมากกับความสับสนวุ่นวายที่เป็นอยู่ในสังคมแต่ก็เป็นความสุขอย่างล้นเหลือสำหรับผู้ที่ตั้งใจจะมาหาความสุขสงบแห่งจิตใจแม้จะเป็นกุฏิเล็กๆอยู่ในป่าที่ห่างไกลแต่ก็เป็นสุขด้วยใกล้ราวกับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับร่มไม้แนวป่าจะมีก็เพียงเสียงจักจั่นเรไรและนกกาอันเป็นสัญลักษณ์ของป่าความวิเวกจึงเกิดได้ไม่ยากนักชีวิตที่วัดป่าบ้านตาดจึงกลมกลืนเข้ากับธรรมชาติอย่างแท้จริงเฉกเช่นพระพุทธองค์ซึ่งประสูติกลางป่าตรัสรู้กลางป่าและก็ทรงดับขันธ์ปรินิพพานกลางป่าและนี่เป็นเครื่องบ่งชี้ให้เราได้ตระหนักว่าวิถีของการหลุดพ้นนั้นคือการดำรงตนให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมชาติความสะอาดแห่งใจเป็นผลมาจากความสะอาดแห่งกายฉันใดความสะอาดแห่งกายก็เป็นผลมาจากความสะอาดแห่งใจฉันนั้นแม้จะปฏิบัติภารกิจอื่นที่แลดูคล้ายงานของปุถุชนทั่วไปปฏิบัติกันท่านก็ปฏิบัติด้วยความมีสติไม่ว่าจะเป็นการตักน้ำกวาดลานวัดขัดถูศาลาหรือกุฏิหรือซักผ้าพระวัดป่าบ้านตาดทุกรูปจะมีสติเป็นธรรมะจำเป็นคือระลึกรู้ตัวอยู่เสมอไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหนหากมีสติอยู่กับตัวแล้วการทำงานจะไม่มีผิดพลาดทุกภารกิจจะสำเร็จลุล่วงด้วยดีก็ด้วยการมีสติจดจ่อนั่นเองในส่วนของการทำงานภายในวัดได้แบ่งหน้าที่โดยใช้หลักสมรรถภาพร่างกายของพระเนนเป็นสำคัญพระเนนที่ร่างกายแข็งแรงก็จะทำงานที่ต้องใช้แรงกายเช่นการโยกน้ำการขัดถูซึ่งพระเนนทุกรูปที่นี่จะมีหน้าที่ทำงานโดยครบถ้วนเวลาประมาณบ่ายโมงบรรดาพระและเนนจะมาฉันน้ำปานะที่โรงน้ำร้อนแห่งนี้พร้อมกันด้วยไม่มีการเก็บเครื่องของฉันอย่างใดไว้ที่กุฏิเครื่องดื่มที่ฉันจะมีน้ำดื่มซึ่งเป็นน้ำฝนชาหรือกาแฟไม่มีเครื่องดื่มประเภทนมทุกชนิดเนื่องจากการปฏิบัติกิจของพระวัดป่าบ้านตาดทุกรูปทุกเวลาจะหมดไปกับการทำความเพียรแม้ขณะปฏิบัติงานก็ตามหากญาติโยมมีกิจธุระที่จะพบปะกับพระวัดป่าบ้านตาดจะกระทำได้ในเฉพาะศาลาใหญ่เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นญาติโยมหญิงหรือชาย
เมื่อมีผู้ประสงค์จะพบพระเนนผู้ใดจะต้องมาแจ้งแก่พระที่มีหน้าที่ดูแลที่ศาลาซึ่งจัดผลัดเปลี่ยนประจำทุกอาทิตย์พระจะเป็นผู้ตามพระเนนที่ต้องการพบมาให้ที่ศาลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่เป็นโยมผู้หญิงจะต้องมีโยมผู้ชายนั่งอยู่ด้วยตลอดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผิดข้อวัดกุฏิของพระเนนจัดไว้โดยเฉพาะสำหรับหนึ่งรูปห้ามโยมมาพำนักอยู่ด้วยหากจะพักค้างคืนที่วัดทางวัดจะจัดที่ให้โดยเฉพาะซึ่งแยกจากบริเวณพระเพื่อป้องกันการรบกวนในการทำความเพียรภาวนาของพระตอนบ่ายเราจะได้ยินเสียงไม้กวาดกระทบพื้นหรือตีตาดดังมาแต่ไกลและจะได้ยินชัดเจนขึ้นทุกทีหากเราอยู่บนศาลาเสียงตีตาดจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เป็นประจำทุกวันเสียงที่ว่าเกิดขึ้นจากการกวาดบริเวณโดยรอบของกุฏิทุกหลังเรื่อยมาตามทางเดินและจะมาบรรจบกันที่ศาลาในขณะที่ตีตาดใบไม้ที่ร่วงหล่นอยู่ตามพื้นดินก็สามารถพิจารณาไปด้วยว่าเมื่อแรกใบไม้จะเป็นสีเขียวอ่อนต่อมาก็ค่อยๆกลายเป็นสีเขียวแก่และสีเหลืองแล้วผลิจากขั้วร่วงหล่นลงพื้นดินทับถมกันนานเข้าก็เน่าเปื่อยผุพังไปผู้กวาดใบไม้ใบหญ้าก็เช่นกันแต่ชีวิตมนุษย์มีค่ายิ่งกว่าและจะมีค่ายิ่งขึ้นหากดำรงชีวิตให้อยู่ในวิถีทางแห่งธรรมการขัดถูศาลาก็เป็นอีกกิจวัตรประจำวันของพระเนนที่วัดป่าบ้านตาดเช่นกันซึ่งจะต้องปฏิบัติทั้งก่อนออกบิณฑบาตและในตอนบ่ายนี้เองอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือมะพร้าวแห้งผ่าครึ่งลูกพระเนนแต่ละรูปจะคุกเข่าลงขัดพื้นศาลาโดยมีมะพร้าวผ่าครึ่งลูกอยู่ในมือทั้งซ้ายและขวาออกแรงขัดกันอย่างเต็มที่การขัดพื้นศาลานี้นับได้ว่าเป็นการขัดเกลากิเลสและความหลงได้เช่นกันจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าเหตุใดพื้นศาลาและบริเวณโดยรอบของวัดป่าบ้านตาดแห่งนี้จึงอยู่ในสภาพเป็นระเบียบเรียบร้อยและสะอาดอยู่ตลอดเวลาในขณะที่พระเนนส่วนหนึ่งปฏิบัติหน้าที่ขัดถูศาลาพระเนนอีกจำนวนหนึ่งจะทำหน้าที่โยกน้ำใส่รถเข็นไปเติมตามจุดต่างๆในวัดจนเต็มรวมทั้งขัดถูห้องน้ำห้องส้วมด้วยพระเนนที่นี่มีสุขภาพดีโดยทั่วกันด้วยการปฏิบัติข้อวัดไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรมเดินบิณฑบาตกวาดวัดและขัดถูศาลาอยู่เป็นประจำในตอนค่ำจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากของการปฏิบัติธรรมพระเนนจะใช้เวลาเรียนเพื่อรู้เพื่อละและเพื่อเอาชนะกิเลสเพื่อเอาชนะตนเองด้วยวิธีการภาวนาในรูปแบบต่างๆบางองค์ใช้วิธีนั่งภาวนาบางองค์ใช้วิธีเดินจงกรมการร่วมกันสวดมนต์ไหว้พระที่วัดป่าบ้านตาดจะมีก็ในเฉพาะวันพระกลางเดือนและสิ้นเดือนคือการสวดปาติโมกข์นอกเหนือไปกว่านั้นพระและเนนจะสวดที่กุฏิโดยลำพังเพื่อให้ใจสงบในการเตรียมบำเพ็ญภาวนาต่อไปที่กุฏิแต่ละหลังจะมีทางเดินจงกรมซึ่งจัดขึ้นเป็นทางตรงเรียบตามตะวันกว้างประมาณ1 วายาวประมาณ29หรือ10 วาเป็นอย่างน้อยมีหลักสำหรับตั้งเทียนที่หัวและท้ายทางเดินเพื่อให้แสงสว่างในยามค่ำคืนและเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อผู้เดินและสัตว์ทางเดินจงกรมนี้ต้องเรียบเตียนเพื่อสะดวกในการเดินจุดประสงค์ของการเดินจงกรมนี้ก็เพื่อให้เกิดความสงบเกิดสมาธิปัญญาและเพื่อผ่อนคลายหลังจากการทำสมาธิภาวนาโดยการนั่งเป็นเวลานานๆ
เมื่อหยุดเดินก็เข้าที่นั่งภาวนาต่อพอเมื่อยหรือง่วงก็ออกเดินอีกสลับกันเช่นนี้เรื่อยๆการเดินจงกรมนี้พระเนนบางรูปเดินได้ 3-4 ชั่วโมงหรือบางรูปอาจเดินตลอดทั้งคืนการภาวนาของพระวัดป่าบ้านตาดจะใช้บริกรรมพุทโธบางทีรวมกับอานาปานสติเช่นหายใจเข้านึกพุทหายใจออกนึกโธพระอาจารย์บางรูปอาจกำหนดอารมณ์ให้เฉพาะพระรูปหนึ่งเพื่อให้เหมาะกับจริตหลักสำคัญคือเน้นที่ธรรมะทั้งหลายอยู่ภายในกายของเราเองให้ส่งจิตเข้าไปภายในกายศึกษาภายในกายไม่ให้ส่งออกไปภายนอกเพราะไม่ได้ประโยชน์และทำให้จิตล่องลอยระหว่างเข้าพรรษาเป็นโอกาสที่พระจะได้ศึกษาเล่าเรียนกับหลวงตาตลอด3 เดือนเต็มยามค่ำคืนหลวงตาจะเทศอบรมพระเนนแบบสอนรวมซึ่งถือว่าเป็นการแผ่เมตตาธรรมแก่ลูกศิษย์ทุกๆรูปอยู่เป็นประจำช่วงออกพรรษารับกฐินพระเนนต่างก็จะออกธุดงค์แสวงหาที่วิเวกสำหรับการภาวนาถือได้ว่าธุดงควัตรเป็นข้อวัดปฏิบัติของพระฝ่ายกรรมฐานที่จะสร้างจิตใจให้เข้มแข็งมากขึ้นการบำเพ็ญเพียรภาวนานั้นเป็นสิ่งยากที่จะบุกฝ่าอุปสรรคนานาประการจนถึงจุดหมายโดยลำพังได้บางครั้งเมื่อปฏิบัติไปสักระยะก็เกิดอุปสรรคในรูปของนิวรณ์หรือนิมิตให้หลงไหลหลวงตามหาบัวก็จะคอยชี้แนวทางให้การปฏิบัติอาจาริยวัตรของพระวัดป่าบ้านตาดจึงต้องทำโดยสมบูรณ์เพราะถือได้ว่าเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อหลวงตาซึ่งเปรียบเสมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระเนนทั้งวัดสมัยก่อนๆเมื่อตั้งวัดป่าบ้านตาดใหม่ๆความที่ท่านเข้มงวดกวดขันพระเนนในเรื่องการภาวนาตลอดจนธุดงควัตรทำให้ชื่อเสียงของท่านลือเลื่องไปในทางความดุพระเนนและประชาชนที่เข้ามาเกี่ยวข้องจึงน้อยเปิดโอกาสให้การบำเพ็ญภาวนาสะดวกต่อมาเมื่อครูบาอาจารย์ที่เป็นหลักสำคัญคอยล่วงลับไปทีละองค์2 องค์เช่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่คำดีหลวงปู่แหวนท่านอาจารย์สิงห์ทองท่านอาจารย์จวนท่านอาจารย์วันเป็นต้นด้วยความเมตตาสงสารคนผู้ขาดที่พึ่งชื่อเสียงในเรื่องความดุจึงค่อยลดน้อยลงไปพระเนนและประชาชนนับวันมาเกี่ยวข้องมากขึ้นที่กุฏิของคฤหัสถ์มักจะมีโยมหญิงชายมาบำเพ็ญภาวนาบางคนมาอยู่เป็นหลายสัปดาห์หลายเดือนวิธีปฏิบัติก็เช่นเดียวกับพระเนนมีทั้งการนั่งภาวนาการเดินจงกรมเพื่อหาหนทางสร้างความสะอาดภายในใจดุจการนำมาซึ่งกระแสธรรมเป็นน้ำชำระจิตใจของมนุษย์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตชีวิตที่วัดป่าบ้านตาดจึงเป็นชีวิตที่เรียบง่ายสมถะและสมแล้วที่เป็นพุทธจักรแห่งการแสวงหาโมกขธรรมโดยแท้สัมมาสัมพุทธัสสะ